สวัสดีค่ะ สวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ วันนี้ต้องต่อตัวอะไรครับ ตัวที่เรามองนี่นะคะคือหุ่นที่น้องตรงต่อวันนี้นะคะ การทำงานหุ่นตัวนี้ทำงานไงครับตรงถ้ากดใช้เซนเซอร์ก็จะมีเสียง แล้วถ้ากดค้างเอาไว้มันก็จะเดินครับแล้วเมื่อปล่อยใช้เซนเซอร์ก็จะหยุดแล้วก็มีเสียงไหนตรงลองโชว์การทำงานสิครับอันนี้โมเดลโอเคครับ